คุณสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในสภาพแวดล้อมของคุณทันทีได้หรือไม่ถ้าใช่คุณก็จะไม่พลาดเรื่องที่ว่าเครื่องบินทุกลำมีแสงสีเขียวที่ปลายปีกด้านหนึ่งและสีแดงที่ปลายปีกอีกด้านทำไมพวกมันถึงมีสีต่างกันมาดูกันแสงสีแดงและสีเขียวที่มีความเข้มสูงเหล่านี้พร้อมกับแสงสีขาวที่ส่วนหางเป็นไฟนำทางของเครื่องบินแสงสีแดงจะอยู่ที่ปลายปีกซ้ายเสมอและสีเขียวจะอยู่ที่ปลายปีกขวาเสมอไฟนำทางเหล่านี้เปิดตลอดเวลาจุดประสงค์หลักของมันคือการส่งสัญญาณตำแหน่งที่แม่นยำของเครื่องบินไปยังอากาศยานอื่นๆทั้งหมดบนท้องฟ้าสมมุติว่านักบินเฮลิคอปเตอร์เห็นแสงสีแดงและสีขาวที่ด้านหน้าของพวกเขาในเวลากลางคืนนี่ทำให้พวกเขารู้ว่ามีเครื่องบินผ่านจากทางขวาไปซ้ายสีเขียวและสีขาวหมายถึงเครื่องบินกำลังบินไปทางซ้ายไปขวาเมื่อเห็นทั้งสีแดงและสีเขียวนั่นเป็นสัญญาณเตือนว่าเครื่องบินกำลังเคลื่อนที่ไปทางเฮลิคอปเตอร์เมื่อเห็นเฉพาะแสงสีขาวหมายถึงเครื่องบินกำลังไปในทิศทางเดียวกันกับเฮลิคอปเตอร์หรืออยู่ข้างๆชุดไฟทั้งหมดนี้ช่วยนักบินหลีกเลี่ยงโอกาสที่จะชนกับอากาศยานลำอื่นนอกเหนือจากไฟนำทางแล้วเครื่องบินยังมีไฟสัญญาณแบบหมุนสีแดงติดตั้งอยู่ที่ด้านบนและด้านล่างของตัวเครื่องเมื่อไฟกระพริบสีแดงติดสว่างนั่นคือคำเตือนสำหรับพนักงานภาคพื้นดินและเครื่องบินลำอื่นๆว่าเครื่องยนต์กำลังจะสตาร์ทและเป็นอันตรายหากเข้าใกล้แต่นักบินยังคงเปิดไฟนั้นต่อไปแม้เครื่องจะบินขึ้นแล้วเพราะมันช่วยเพิ่มทัศนวิสัยของเครื่องบินบนท้องฟ้าและเช่นเดียวกับรถเครื่องบินก็มีไฟหน้าที่ช่วยให้นักบินเห็นรันเวย์ในระหว่างนำเครื่องลงจอดและนำเครื่องขึ้นไฟขณะเคลื่อนที่บนที่ปลายด้านหน้าและส่องสว่างบนรันเวย์ไฟลงจอดอยู่บริเวณใต้ปีกใกล้กับตัวเครื่องมันถูกใช้เพื่อวัตถุประสงค์เดียวกันแต่ให้มุมมองที่กว้างขึ้นสำหรับนักบินขณะเลี้ยวในระหว่างการบินขึ้นไฟลงจอดจะดับเมื่อเครื่องบินอยู่ในระดับความสูง 10,000 ฟุตถึง 3,000 เมตรเมื่อลดระดับความเร็วลงนักบินจะเปิดไฟอีกครั้งที่ระดับความสูงเดียวกันแต่แสงที่คุณเห็นเมื่อสังเกตเห็นเครื่องบินบนท้องฟ้าคือแสงอะไรนี่คือแสงแฟลชสีขาวที่ปลายปีกพวกมันสว่างมากและกระพริบเป็นจังหวะเพื่อให้มองเห็นเครื่องบินได้ในระยะไกลโอเคตอนนี้เราก็รู้เหตุผลที่มีไฟกระพริบพวกนั้นแล้วแต่เครื่องบินมีอีกหลายสิ่งที่ไม่ชัดเจนที่มีวัตถุประสงค์ซ่อนเร้นและจุดประกายคำถามแม้แต่กับนักเดินทางที่มีประสบการณ์มากตัวอย่างเช่นทำไมถึงมีเครื่องหมายเกลียวสีขาวที่เครื่องยนต์ของเครื่องบินเกลียวเหล่านี้มีขนาดและรูปร่างแตกต่างกันขึ้นอยู่กับเครื่องบินและช่วยปกป้องพนักงานภาคพื้นดินคุณอาจคิดว่าเสียงอึกกระทึกก็เพียงพอที่จะเตือนพวกเขาว่านักบินเริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วและไม่ปลอดภัยที่จะเข้าใกล้พื้นที่แต่พวกเขาสวมอุปกรณ์ป้องกันเสียงนอกจากนี้หากมีเครื่องบินหลายลำในบริเวณนั้นมันก็ยากที่จะบอกได้ว่าเครื่องบินลำไหนกำลังจะบินออกไปโดยอาศัยเพียงแค่การได้ยินของคุณเองการเห็นเครื่องยนต์เจ็ตบินหมุนวนไปรอบๆเป็นการส่งสัญญาณเตือนให้เจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินอยู่ห่างๆทำไมถึงมีรูที่หน้าต่างเครื่องบินมองเข้าไปที่หน้าต่างบนเครื่องบินดีๆคุณจะเห็นว่ามันประกอบด้วยหน้าต่าง3 บานและตรงกลางมีรูเล็กๆเมื่อเครื่องบินอยู่บนท้องฟ้าแรงกดดันภายในและภายนอกห้องโดยสารมีความแตกต่างกันอย่างมากบานหน้าต่างด้านนอกต้องทนแรงดันมากและรูตรงกลางช่วยควบคุมความแตกต่างของแรงดันเพื่อให้แน่ใจว่าผู้โดยสารจะยังมีออกซิเจนให้หายใจอยู่และเนื่องจากมันมีความแตกต่างของอุณหภูมิทั้งภายในและภายนอกรูนี้จึงป้องกันไม่ให้หมอกจับหน้าต่างทำไมถึงมีตะขออยู่บนปีกเครื่องทางออกฉุกเฉินบางทางบนเครื่องบินอยู่เหนือปีกเครื่องบินนั่นหมายความว่าผู้โดยสารจะต้องก้าวขึ้นไปบนปีกเพื่อไปที่สไลด์แต่ถ้าเป็นการลงจอดฉุกเฉินบนน้ำพื้นผิวปีกจะลื่นและนี่เองตะขอสีเหลืองเหล่านั้นจะมีประโยชน์ลูกเรือจะยึดปลายเชือกด้านหนึ่งไว้ที่โครงประตูและอีกด้านหนึ่งยึดติดกับปีกเครื่องผ่านตะขอเชือกอีกอันถูกยึดไว้ในรูที่2ผู้โดยสารสามารถเกาะเชือกเหล่านี้ในขณะที่เดินไปยังสไลด์เป็นไปได้ไหมที่จะเพิ่มพื้นที่ในเครื่องบินเป็นไปได้สิแต่เฉพาะถ้าคุณโชคดีได้นั่งที่นั่งริมทางเดินนะมันมีปุ่มวิเศษอยู่ใกล้กับบานพับใต้ที่เท้าแขนซึ่งอยู่ใกล้กับทางเดินที่จะทำให้การเดินทางของคุณสะดวกสบายยิ่งขึ้นในทันทีหลังจากกดแล้วคุณจะเลื่อนที่เท้าแขนขึ้นเพื่อให้มันขนานไปกับพนักพิงที่นั่งได้อย่างไรก็ตามจุดประสงค์หลักของปุ่มนี้ก็คือช่วยคุณหลบหนีได้อย่างง่ายและรวดเร็วในกรณีฉุกเฉินคุณรู้เกี่ยวกับคุณสมบัตินี้ไหมบอกให้เรารู้ในช่องคอมเมนต์หน่อยทำไมถึงต้องปิดไฟระหว่างนำเครื่องขึ้นและลงจอดเมื่อเครื่องบินบินขึ้นหรือลงจอดในเวลากลางคืนหรือพลบค่ำลูกเรือต้องการให้ดวงตาของคุณปรับเข้ากับความมืดโดยปกติแล้วจะใช้เวลาสูงสุด30 นาทีในการปรับสายตาให้มองเห็นได้ในความมืด
ดังนั้นการหลีแสงไฟในห้องโดยสารจะทำให้ระยะเวลานั้นสั้นลงในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินหรือการอพยพอย่างกระทันหันวิสัยทัศน์ของคุณจะถูกปรับแล้วจะมองเห็นแสงสว่างจากทางเดินได้ชัดเจนขึ้นอย่างไรก็ตามการหลีแสงจะเกิดขึ้นในเวลากลางวันเช่นกันเพื่อประหยัดพลังงานของเครื่องยนต์ทำไมเครื่องบินถึงทิ้งร่องรอยสีขาวไว้บนท้องฟ้าเส้นสีขาวเหล่านี้ดูเหมือนควันแต่ที่จริงพวกมันส่วนใหญ่เป็นน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งถูกปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศเมื่อเครื่องยนต์เผาไหม้เชื้อเพลิงอากาศเย็นที่ระดับความสูงควบแน่นและอาจทำให้ไอเสียที่ร้อนนั้นแข็งตัวทำให้เกิดเส้นสีขาวเหล่านั้นโดยพื้นฐานแล้วมันเหมือนกับที่คุณมีควันออกจากปากในเวลาที่อากาศหนาวเย็นประตูเครื่องบินเปิดออกขณะกำลังบินได้ไหมถ้าด้วยเหตุผลบางอย่างคำถามนี้ทำให้คุณกังวลเมื่อเครื่องบินของคุณกำลังจะบินขึ้นผมจะช่วยหยุดความกลัวของคุณให้นะมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะแรงดันของห้องโดยสารหากมีคนพยายามเปิดพวกเขาจะต้องเอาชนะแรงกดมากกว่า 24,000 ปอนด์เพื่อให้นึกออกนั่นคือน้ำหนักของหมีขั้วโลก20ตัวหรือรถ6คันคุณอยากชั่งน้ำหนักหมีขั้วโลกไหมเชิญก่อนเลยนอกจากแรงกดแล้วยังมีสลักเกลียวล็อกที่อยู่ลึกเข้าไปในโครงสร้างของเครื่องบินที่ยึดประตูเข้าด้วยกันมันปลอดภัยไหมที่จะบินผ่านฟ้าผ่าโดยทั่วไปใช่เพราะเครื่องบินพาณิชย์ทั่วไปได้รับการออกแบบให้ทนต่อการโดนฟ้าผ่าระบบป้องกันฟ้าผ่าของเครื่องบินทำหน้าที่ป้องกันการสะสมของไฟฟ้าอย่างไรก็ตามสถิติกล่าวว่าเครื่องบินพาณิชย์โดนฟ้าผ่าปีละ1 ลำแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเครื่องบินจะมีความเสียหายเพียงเล็กน้อยเช่นรอยไหม้บนพื้นผิวทำไมที่นั่งและหน้าต่างจึงไม่เรียงกันบนเครื่องบินบางลำที่จริงแล้วเครื่องบินพาณิชย์ทั้งหมดได้รับการออกแบบให้มีที่นั่งและหน้าต่างเรียงกันอย่างสมบูรณ์แบบแต่เมื่อบางสายการบินซื้อเครื่องบินมันขึ้นอยู่กับพวกเขาที่จะตัดสินใจว่าจะให้มีกี่ที่นั่งบ่อยครั้งที่สายการบินเลือกที่จะเพิ่มที่นั่งเพราะที่นั่งมากกว่าหมายถึงคนมากขึ้นและคนมากขึ้นหมายถึงของว่างมากขึ้นไม่ใช่สิหมายถึงเงินมากขึ้นและนั่นคือสาเหตุที่คุณจะลงเอยในพื้นที่คับแคบโดยเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเพลิดเพลินไปกับวิวท้องฟ้าอย่างเต็มที่ที่นั่งตรงไหนปลอดภัยที่สุดบนเครื่องบินสายการบินส่วนใหญ่ยืนยันว่าไม่มีที่นั่งที่ปลอดภัยที่สุดแต่สถิติของเครื่องบินตกบอกว่ามันอยู่ด้านหลังผู้โดยสารที่อยู่ใกล้กับส่วนท้ายของเครื่องบินนั้นมีแนวโน้มที่จะเอาชีวิตรอดได้ประมาณ 40% เมื่อเทียบกับผู้โดยสารที่อยู่ด้านหน้าหากคุณต้องการคำตอบที่เฉพาะเจาะจงยิ่งขึ้นนั่นคือที่นั่งตรงกลางในส่วนด้านหลังของเครื่องทำไมพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินถึงแตะช่องเก็บของเหนือศีรษะบ่อยๆคุณอาจคิดว่าพวกเขาแค่เช็คว่ามันปิดสนิทหรือไม่พวกเขาใช้ราวจับที่ซ่อนอยู่เพื่อความสมดุลต่างหากมันอยู่ที่ด้านล่างของช่องเก็บของเหนือศีรษะครั้งต่อไปที่คุณเดินไปห้องน้ำจับที่ราวจับเพื่อให้เดินไปตามทางเดินอย่างมั่นคงแทนที่จะเกาะที่นั่งของผู้โดยสารคนอื่นแค่นั้นแหละพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนอนที่ไหนในเครื่องบินสายการบินหลายแห่งมีห้องนอนแบบไม่มีหน้าต่างสำหรับลูกเรือซึ่งมีตั้งแต่ 6-10 เตียงตำแหน่งของมันอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับเครื่องบินแต่โดยปกติแล้วมักจะอยู่เหนือห้องโดยสารชั้นหนึ่งด้านหลังห้องนักบินลูกเรือจะใช้บันไดที่ซ่อนอยู่หลังประตูใกล้กับห้องนักบินเพื่อขึ้นไปแต่ในเครื่องบินบางลำจะมีทางเข้าพิเศษที่มีลักษณะเหมือนช่องเก็บของเหนือศีรษะทั่วไปช่วยให้ลูกเรือสามารถเข้าสู่พื้นที่พักผ่อนได้ในเครื่องบินบางลำนักบินมีพื้นที่พักผ่อนส่วนตัวด้วยท้ายที่สุดพวกเขาหมุนหนังยางวงใหญ่เหล่านั้นเพื่อหมุนใบพัดได้ยังไงนั่นเป็นความลับสุดยอดแม้แต่เราก็เปิดเผยไม่ได้นั่นเป็นมุกนะเฮ้ หากคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ในวันนี้ไลค์คลิปนี้และแชร์ให้เพื่อนๆดูเรามีคลิปเจ๋งๆที่คุณน่าจะชอบแค่เลือกคลิปที่อยู่ทางด้านซ้ายหรือขวาลองดูและสนุกไปกับมันสิขอให้เพลิดเพลินไปกับชีวิตสดใส